Serena e-Power ตัวนี้นะคะก็ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 cc 1,200 cc ค่ะแต่ลดบทบาทการใช้เครื่องยนต์ลงโดยการนำเครื่องยนต์เนี่ยไปปั่นระบบไฟฟ้านะคะเติมน้ำมันแล้วปั่นระบบไฟฟ้าเข้าไปเก็บในตัวแบตเตอรี่หลังจากนั้นค่ะแบตเตอรี่ถึงจะค่อยส่งกำลังมาที่ระบบขับเคลื่อนทดแทนการใช้ตัวเครื่องยนต์โดยตรงค่ะตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากถึง 26.4 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยค่ะ